สวัสดีครับก็วันนี้มีเวลานิดนึงนะครับก็เลยลองทำเดโมเล็กๆนะครับซึ่งจะเป็นการใช้งานคอนโทรลตัวอย่างการใช้งานคอนโทรลนะครับที่มีมาอยู่บน K2 Smartform นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูเลยดีกว่าว่าคอนโทรลที่จะนำมาเสนอให้ดูวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเราก็มีเจ้าตัวสมาร์ทโฟนก่อนนะครับซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะฮะเครื่องนี้ที่ผมใช้งานอยู่ซึ่งเจ้าตัวนี้ฮะเราก็มี K2 Mobile ลงอยู่เนาะนะครับตัวนี้นะครับ K2 Mobile คราวนี้พอเราเข้ามาในส่วนของ K2 Mobile ครับมันจะมีเซกชันหนึ่งที่เราเรียกว่า Forms นะครับเราสามารถที่จะเข้ามาในส่วนของฟอร์มต่างๆที่เราสร้างเอาไว้นะครับแล้วก็บอกว่าฟอร์มนี้เป็นแอปพลิเคชัน Type นะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากวิดีโอนี้ก็จะมีสอนทำว่าทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับคราวนี้ก็จะเห็นว่าผมก็จะมีแอปพลิเคชันฟอร์มตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็น View Asset Detail นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็มีการ Record Asset ไว้แล้วแหละนะครับอย่างแรกก่อนเราก็สามารถที่จะกดดู View Asset Detail ตัวนี้ครับซึ่งปกติเราก็จะมีวิธีก็คือว่าถ้าเรามีเครื่องยิงบาร์โค้ดใช่ไหมครับเราก็ยิงใส่เป็น Input ที่ช่อง Value Type ตรงนี้นะครับหรือไม่เราก็พิมพ์เอาแล้วก็กด Search เลยประมาณนี้ถูกไหมฮะแต่คราวนี้เจ้าเดี๋ยวนี้ตัว K2 เองมันมีความสามารถในส่วนของการทำ Barcode Scanner ด้วยนะครับผมก็ลองกดนี่เลยปุ่มสแกนนะครับปุ่มสแกนปุ๊บนะมันก็จะทำการเปิดกล้องขึ้นมาให้เรานะครับซึ่งก็เป็นกล้องตัวนี้เลยนะครับเสร็จแล้วผมก็สแกนตัวบาร์โค้ดที่เมื่อกี้ผมแอดไว้แล้วนะครับตัวนี้ภาพหายไปจากหน้าจอไม่เป็นไรเดี๋ยวแชร์ใหม่นะครับแชร์ขึ้นมาใหม่โอเคนะครับพอมาสแกนมาเสร็จปุ๊บนะครับจะเห็นว่ามันก็จะดึงข้อมูลเบื้องต้นนะครับของรายการ Asset ของเราไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับมีการช่วยระบุได้ด้วยว่า Asset ตัวเนี้ยตอนบันทึกมันถูกบันทึกจากที่ไหนนะครับมันก็มีการใช้ Control เจ้าพวกGoogle Map เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานนะครับผมอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่คราวนี้เราอยากจะรู้ว่าเราจะบันทึกจนยังไงนะครับถึงจะได้พวกโลเคชันมาด้วยแล้วก็ไปอ่านค่า Asset มาใส่ได้ยังไงบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปอีกฟอร์มหนึ่งก่อนนะครับเราจะมีฟอร์มที่ชื่อว่า Register Asset Form อันนี้นะฮะผมก็กด Register Asset Form เลยนะครับมันก็จะเปิดฟอร์มหน้าตาคล้ายๆเดิมขึ้นมาแต่ฟอร์มนี้ก็จะมีหน้าที่สำหรับเพิ่มข้อมูลลง Asset นะฮะคราวนี้ผมก็มีอันนี้เป็น Entrée นะครับก็เป็นของกินนะครับสมมติเราอยากจะทำนี้เป็น Asset นะครับด้านหลังมีบาร์โค้ดอยู่1อันนะครับน่าจะเห็นกันเสร็จแล้วผมก็กดสแกนเลยนะครับแล้วผมก็ถ่ายรูปโชว์ตัวนี้ขึ้นมาด้านล่างเราได้ Asset Number มาแล้วนะครับพอได้ Asset Number กลับมาแล้วหน้าจอผมหลุดไปอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดมาให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงแป๊บนึงนะครับนะครับมันก็จะได้ Asset Number มาตัวนี้888 885 002ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วมันก็ใส่ค่าลงมาตามที่เราคอนฟิกไว้อย่างนี้ผมคอนฟิกง่ายๆให้มันใส่ทั้ง Asset Number แล้วก็ Serial Number เลยนะครับแต่ถ้าเราบอกว่ามี2ตัวนี้ที่แตกต่างกันเราก็สามารถทำได้เสร็จแล้วผมก็บอกว่าเจ้า Asset ตัวนี้คือ Entrée นะฮะ Entrée นะครับเป็นแคบหมูนะครับอร่อยมากนะครับเสร็จแล้ว Purchase Date นะ Purchase มาเมื่อเช้านี้วันที่17นะครับอาจจะอยากถ่ายรูป Asset ทิ้งไว้หน่อยนึงเดี๋ยวน่าจะนอกจอหายไปแป๊บนึงนะครับไม่เป็นไรผมก็ถ่ายรูปเลยปึ๊บแล้วก็กดโอเคไปนะครับหายไปอีกแล้วนะครับปึ๊บกดลงไปนะครับมันก็จะทำการแนบรูปนะครับที่เราถ่ายเข้าไปนะครับซึ่งไซส์รูปตรงนี้เราก็ปรับที่กล้องตัวเครื่องได้นะครับว่าเราอยากจะให้มันถ่ายรูปเท่าไหร่แต่คราวนี้ถ้าเราบอกว่าอยากจะให้มันรีไซส์เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีวิธีการหลังบ้านอาจจะแบบแนบเข้าไปก่อนแล้วค่อยไปรีไซส์ที่หลังก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะซับมิทได้เลยจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับมีเลขชุดหนึ่งด้วยนะครับก็คือมันดีเทคเจ้าอุปกรณ์มือถือตัวนี้นะครับว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับผม
นะครับแล้วมันก็ detect ขึ้นมาได้ location เราก็เอา location ตัวนี้เซฟเข้าไปด้วยกับ record ตัวนี้นะครับแล้วก็กด submit อ้าว space already นะครับอันนี้ก็จะมีบอกว่ามันซ้ำนะครับคีย์มันซ้ำกันนะครับให้จัดการหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยสิว่ามันซ้ำกันจริงไหมนะครับเปิดมาที่หน้านี้โอเคเดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ามันมีข้อมูลอะไรอยู่แล้วบ้างนะครับเมื่อกี้อาจจะเล่นแล้วลืมลบทิ้ง asset tracking นะครับก็ไปที่ asset master นะครับที่ผมทำเอาไว้เพื่อดู record ทั้งหมดนะครับอ๋อนี่ไงนะครับเจ้า asset number ที่มันเป็นตัวนี้มันซ้ำกันผมก็กด delete แล้วก็เซฟไว้หน่อยนะครับผมกดโอเคไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวลองใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองใหม่กันนะครับว่ามันจะเซฟได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมแชร์หน้าจออีกรอบนึงนะฮะปิดอันนี้ก่อนตึ๊บครับโอเคผมแชร์หน้าจอใหม่ก่อนนะโอเคนะครับเข้า K2 Mobile นะครับแล้วก็ไปที่ Register Asset Form นะครับเสร็จแล้วผมก็กดปุ่ม Scan เนาะเปิดกล้องขึ้นมาสแกนเจ้าตัวนี้ปึ๊บเข้าไปนะครับซึ่งจังหวะที่เปิดกล้องตัวนี้มันอาจจะมีการหลุดนะครับคราวนี้ Network D ไม่หลุดนะครับผมก็ใส่เข้าไปว่าเป็นองเตรนะครับองเตรแคปหมูประมาณนี้นะครับซึ่งเราอาจจะมีการ predefine อย่างอื่นได้ครับก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใช้งานมันยังไงเนาะนะครับคราวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมานะครับอยากจะถ่ายรูปไว้หน่อยนึงนะครับว่าเจ้าหน้าตาขององเตรเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งรูปเราอาจจะทำให้มันแนบมากกว่า1ก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ requirement ของเราแล้วกันนะครับผมก็มีการถ่ายรูปก็แนบกลับเข้าไปหน้าจอหลุดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลากกลับไปใหม่นะครับก็จะมีการแนบรูปกลับเข้ามานะครับแล้วก็กด submit เหมือนเดิมถ้าไม่มีอะไรเนี่ยมันควรจะเซฟได้นะครับมันก็จะมีการบอกว่าองเทแคปหมูถูกแอดแล้วนะครับด้วย asset number ตัวนี้นะครับผมก็กดโอเคไปมันก็จะทำการปิดฟอร์มเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อสำหรับให้เราใส่ใหม่ก็ได้หรือถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากปิดฟอร์มเราอยากจะแค่รีเซ็ตหน้าจอแล้วก็ให้มันแอดตัวใหม่เพิ่มได้เลยนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วพอแบบคราวนี้เราก็กลับมาที่นี่เนาะนะครับเราก็เอาตัวนี้มาวางไว้ข้างๆหน่อยปึ๊บแบบนี้นะครับวางไว้ข้างๆนะครับจากเมื่อกี้ที่เราลบเหลือเรคคอร์ดเดียวพอเรารีเฟรชใหม่ก็จะมีเรคคอร์ดใหม่โผล่ขึ้นมาละนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับซึ่งเราอาจจะมีการเพิ่มเติมตารางไปว่าแอสเซทนี้เนี่ยไปอยู่กับใครแล้วบ้างอยู่ที่ไหนบ้างเพื่อจะได้ตามแทร็กติดตามได้ส่วนข้อมูลโลเคชันอะไรต่างๆถ้าเกิดเรามีเรื่องของสาขาแบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะเช็คได้ด้วยนะครับว่าแอสเซทแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ที่สาขาไหนบ้างอันนี้ก็จะเป็นการใช้ตัวcontrol นะครับของ K2 เองนะครับที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับสามารถให้เราเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับหรือถ้าอยากรู้ว่าไอ้เจ้า control 2 ตัวนี้มันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนบล็อกนะถ้ามีเวลาอีกนิดนึงก็จะเขียนบล็อกให้ได้อ่านกันนะครับหรืออาจจะทำเป็นวิดีโอให้ดูเลยว่ากดอะไรยังไงบ้างนะครับใช้เวลานานไหมในการทำอันนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนฮะครับสวัสดีนะครับ